ขอมโบราณอันยิ่งใหญ่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับศรีวิชัยเพราะนครวัดของเขมรได้รับอิทธิพลศิลปกรรมจากศรีวิชัยไปเต็มๆและผู้สืบสายเลือดราชวงศ์ไสเลนแห่งศรีวิชัยล่าสุดในยุคนั้นคือพระเจ้าอู่ทองแห่งอาณาจักรโวในสมัยอาณาจักรศรีวิชัยรุ่งเรืองต่างติดต่อค้าขายกับผู้คนบนผืนแผ่นดินใหญ่สุวรรณภูมิทั้งเขตไทยและกัมพูชาแถมยังเคยส่งทายาทไปโดงกันอีกด้วยต่อมาหลังอาณาจักรศรีวิชัยล่มสลายลูกหลานศรีวิชัยที่เหลืออยู่ก็ไปสร้างอาณาจักรใหม่อย่างตามพรลิงหรือนครศรีธรรมราชแล้วจีนก็เรียกคนกลุ่มนี้ว่าเสียมหรือสยามด้วยเช่นกันเพียงแต่เป็นสยามภาคใต้คัมภีร์อินเดียชื่อวายุปุราณะเรียกเมืองหลวงของแคว้นศรีวิชัยว่าเมืองสังกตาหรือสังคทวีปกษัตริย์แคว้นศรีวิชัยพระเจ้าสุญญนารายณ์ในหนังสือมหาวงศ์ของศรีลังกาเรียกว่าพระยักษ์ลิงคราชชาวศรีลังกาเรียกชาวแคว้นศรีวิชัยว่ากลิงคะเมืองหลวงของแคว้นศรีวิชัยเรียกว่าเมืองสิงหปุระเมืองศรีวิชัยหรือเมืองสิงหปุระจีนสมัยราชวงศ์สุยเรียกว่าเมืองเชียโถสราเมศจันทร์มาชุมดาในหนังสือว่าในราวปีพ.ศ. 1100มีพวกกลิงคะจากลุ่มแม่น้ำมหานทีและคงคาอพยพหนีการรุกรานของพวกจารุกยะคอยเคียเข้ามาอยู่ที่เมืองโฟชิคือเมืองสิงห์นครหรือศรีวิชัยในสงขลาและเมืองโฮลิงคือเมืองยะรังหรือลังกาสุกะในปัตตานีซึ่งคำว่าโฮลิงมาจากโพธิกลิงกลิงครัตเป็นแคว้นของกษัตริย์ตระกูลคงคาและตระกูลไสโรจน์ภาวะเรียกว่าราชวงศ์ไสละไสเลนไสเลนแปลว่าเจ้าแห่งภูเขากษัตริย์ราชวงศ์ไสเลนทุกพระองค์มีพระนามต่อท้ายว่ามหาราชหรือมหาราชายกตัวอย่างพระนามพระมหากษัตริย์ยุคต้นของเมืองนครศรีธรรมราช 1. มหาราชาสมรวิตุงตุงคะมหาราชามนาพรมหาราชาสธรรมปรับตาจารึกหลักที่23เมืองชัยยาระบุว่าพระองค์พระวิษณุได้ชื่อว่าเป็นต้นกำเนิดแห่งไสเลนวงศ์พระนามว่าสีมหาราชและพระราชาทั้งหมดขึ้นอยู่กับพระองค์นั้นพระเจ้าวิษณุแห่งราชวงศ์ไสเลนเป็นผู้ลงไปสร้างบุโรพุทโธหรือบรมพุทโธบนเกาะชวาหลังจากที่อาณาจักรศรีวิชัยของพระองค์สามารถยึดครองทั้งเกาะชวาและเกาะสุมาตราได้ซึ่งสมัยนั้นศรีวิชัยมีเมืองหลวงอยู่ที่สิงหนครและจารึกบนเกาะสุมาตราก็บันทึกไว้ชัดเจนว่าศรีวิชัยยกกองทัพจากที่อื่นมาตีเมืองมลายูที่จามบีเมืองปาเลมบังและจากนั้นยกทัพไปตีชวาประวัติศาสตร์ของมลายูบอกไว้ว่าศรีวิชัยคือคนต่างถิ่นที่ยกทัพเรือมายึดและปกครองพวกตนมีบันทึกจากพ่อค้าชาวอาหรับชื่อสุไลมานเกี่ยวกับเมืองหลวงของพระราชาซาแบกพระมหากษัตริย์ศรีวิชัยว่าเมืองหลวงตั้งอยู่ในแหลมที่เป็นทะเลขนาบทั้งสองด้านส่วนเมืองขึ้นที่พระองค์ไปยึดและไปประทับจะใหญ่กว่าเมืองหลวงราว3 เท่าชัดเจนว่ากองทัพศรีวิชัยไม่ได้มาจากเกาะชวาหรือเกาะสุมาตราแต่มาจากแหลมทองทางภาคใต้นั่นเองและศรีวิชัยยังเคยยกทัพเรือข้ามอ่าวไทยใดปะทำศึกกับกัมพูชาในสมัยเจนและจนอาณาจักรเจนและต้องถึงจุดจบอีกด้วยสำหรับสาเหตุการล่มสลายของอาณาจักรเจนและนั้นตรงกับนิยายปรำปราของอบูเซธฮัสซันนักเขียนชาวอาหรับได้เล่าเรื่องการเดินทางของพ่อค้าอาหรับที่ชื่อสุไลมานซึ่งเดินทางเข้ามาทำการค้าขายในอาณาจักรพระนครเมื่อปีพ.ศ. 1394สุไลมานได้เล่าว่าพระเจ้ามหิตติวันกษัตริย์หนุ่มของเจนละได้ทรงอิจฉาริษยากษัตริย์ผู้ครองอาณาจักรไสเลนอาณาจักรศรีวิชัยได้ทรงตรัสกับเหล่าขุนนางข้าราชการให้ได้ยินทั่วกันว่าข้าปรารถนาอยู่อย่างหนึ่งและอยากให้สมหวังด้วยคืออยากเห็นเสียรของพระเจ้ากรุงซาแบกหรือพระเจ้ากรุงศรีวิชัยอยู่ในจานเปลเบื้องหน้าข้า
มีผู้นำความนี้มาทูลกล่าวแก่พระเจ้าสัญชัยแห่งกรุงศรีวิชัยพระองค์จึงทรงยกกองทัพเรือขนาดมหึมาเข้าโจมตีอาณาจักรเจนละซึ่งสอดคล้องพอเหมาะพอดีกับจารึกของชวาที่บอกว่าพระเจ้าสัญชัยแห่งกรุงศรีวิชัยพิชิตเจนละอย่างราบคาบฮัสสันเล่าต่อไปว่าเมื่อชนะสงครามอย่างง่ายดายกษัตริย์แห่งศรีวิชัยได้จับกษัตริย์เจนละแล้วทรงตรัสว่าพระองค์ทรงมีพระราชประสงค์แค่เพียงตัดเสียนหม่อมฉันพระองค์มิได้ตรัสว่าจะทรงยึดครองหรือทำลายนครต่างๆของหม่อมฉันด้วยเหตุนี้หม่อมฉันจึงกระทำต่อพระองค์เหมือนอย่างที่พระองค์จะทรงกระทำต่อหม่อมฉันและจะกลับบ้านเมืองของหม่อมฉันปล่อยให้ชัยชนะของหม่อมฉันเป็นบทเรียนของรัชทายาทของพระองค์สืบไปเมื่อตรัสจบจึงบั่นเสียรกษัตริย์เจนละพระเจ้าหิตติวรมันขาดสะบั้นและทรงให้เสนาบดีเลือกคนที่ฉลาดเป็นกษัตริย์ซึ่งเหล่าเสนาบดีได้เลือกพระเจ้าชัยวรมันที่2ขึ้นเป็นกษัตริย์พระเจ้ากรุงศรีวิชัยจึงนำตัวพระเจ้าชัยวรมันที่2กลับไปเป็นองค์ประกันที่ศรีวิชัยด้วยอาณาจักรเจนละจึงได้สิ้นสุดลงนับแต่บัดนั้นหลังจากนั้นไม่นานเรื่องราวทางแสนยานุภาพของพระเจ้ากรุงศรีวิชัยก็ได้ไปปรากฏในจารึกของราชอาณาจักรจามปาว่าชั่วกะอันป่าเถื่อนซึ่งคำว่าชั่วกะที่ปรากฏในจารึกจามปาดังกล่าวนั้นคือชาวศรีวิชัยในดินแดนตอนเหนือของแหลมมลายูสำหรับเรื่องราวต่อจากนั้นคือพระเจ้ากรุงตามพรลิงพระองค์หนึ่งได้ยกกองทัพเข้าโจมตีเมืองลพบุรีในขณะที่พระเจ้าอัตรสัทธกะแห่งกรุงริพุนชัยและพระเจ้าอุชิตจักรวรรติแห่งกรุงละโวกำลังทำสงครามกันอยู่กับพระมหากษัตริย์จากเมืองนครศรีธรรมราชพระองค์นี้แต่พระเจ้ากรุงตามพรลิงพระองค์นี้ก็สามารถตีเมืองลพบุรีและขึ้นนั่งบัลลังก์กรุงละโวได้ในท้ายที่สุดตรงกับในสมัยพุทธศตวรรษที่15พระเจ้าสุชิตราชกษัตริย์แคว้นศรีวิชัยตามพรลิงยกกองทัพจากเมืองนครศรีธรรมราชขึ้นมายึดเมืองละโวภาคกลางของไทยเหตุการณ์นี้เรียกว่าสงครามสามนครพระเจ้าสุชิตราชให้พระยาปนโกสัมโพธพระโอรสอยู่ครองเมืองเชื้อสายของพระเจ้าสุชิตราชปกครองเมืองละโวยาวนานจนถึงสมัยพระบาทกำตวนอัญญศรีระยะวะอรเมทเวพุทธศตวรรษที่15พระบาทกำตวนอัญญศรีระยะวรมเทวะอ้างสิทธิ์ฝ่ายพระมารดายกกองทัพเข้ายึดสรุปเขมรกัมพูชาสำเร็จทรงพระนามว่าพระเจ้าสุริยวรมันที่1บรรพบุรุษของพระเจ้ารามาธิบดีที่1ปฐมกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาสรุปเขมรกำเนิดประวัติศาสตร์ชนชาติเขมรในหมู่บ้านแรงงานเขมรกำเนิดบริเวณตอนใต้ของพิมายเขมรไม่มีกษัตริย์ไม่เคยมีกษัตริย์มาก่อนหน้าเลยเพราะเขมรไม่ได้อยู่ในวรรณะผู้ปกครองเมืองหรือประเทศเขมรจากทาสที่กำเนิดจากพิมายแล้วไปเติบโตยิ่งใหญ่ในเมืองพระนครคำว่าเขมรนั้นมีการพบเอ่ยชื่อคำนี้เพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นเดิมเป็นเผ่าเร่ร่อนที่เรียกว่าเผ่ากะมีมีจารึกที่บอกว่าเขมรเป็นข้าทาสและมีจารึกทรัพย์บากที่พบที่บ้านโคกสแกราชปักธงชัยนครราชสีมากล่าวถึงสถานที่บริเวณนั้นว่าสรุปเขมรแคมป์คนงานเขมรการแปลจารึกของอาจารย์ชเอมแก้วคล้ายปราชญ์ด้านจารึกท่านแปลแบบยังคงคำว่าสรุปเขมรเอาไว้แบบตายตัวแต่ในจารึกกล่าวถึงกัมพูชาอันน่าจะหมายถึงอาณาจักรกัมโพดตะวันตกอันได้แก่พิมายละโวอโยธยาจารึกนี้ระบุศักราชตรงกับพ.ศ. 1609ซึ่งเป็นรัชสมัยของกษัตริย์อุทัยทิตยวรมันที่2ซึ่งในที่บริเวณนั้นมีเมืองใหญ่ที่สำคัญมากๆอยู่แล้ว2เมืองคือละวปุระและวิมายปุระดูจากแผนที่พบว่าสรุปเขมรในบริเวณที่พบจารึกทรัพย์บากนั้นอยู่ชายแดนตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองวิมายปุระและใกล้กับเขตชายแดนทางตะวันออกของเมืองละวปุระดังนั้นที่มีบางท่านบอกว่าสรุปเขมรคือประเทศเขมรหรือเมืองเขมรนั้น
วิเคราะห์ดูแล้วไม่มีความเป็นไปได้เลยที่จะมีประเทศเขมรหรือเมืองเขมรที่อยู่ในเขตดินแดนของเมืองวิมัยปุระเบียดกับเมืองลวปุระอีกด้วยในความเป็นจริงถ้าจะเป็นได้เต็มที่ก็ประมาณว่าเป็นหมู่บ้านที่มีชนชาติพันธุ์เขมรอาศัยอยู่เท่านั้นเองแถมไม่พบซากเมืองเก่าหรืออารยธรรมใดๆในบริเวณนั้นอีกด้วยบริเวณนี้มีสภาพคล้ายแคมป์คนงานหรือหมู่บ้านของเหล่าคนงานที่รอการขายแรงงานในการสร้างปราสาทมากกว่าเพราะในช่วงเวลานั้นชาวพิมายเริ่มสร้างปราสาทหลังใหญ่ๆกันแล้วซึ่งต้องการแรงงานเป็นจำนวนมากนั่นคือชาวกะมี่หรือเขมรนี่เองที่เป็นคำตอบเพราะชาวพิมายชอบทำบุญโดยการบริจาคทาสเป็นแรงงานในการสร้างปราสาทพิมายในปัจจุบันเป็นชื่อของอำเภอหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมาขณะเดียวกันก็เป็นชื่อเรียกปราสาทหินที่ทำขึ้นจากหินทรายสีชมพูเช่นเดียวกันกับปราสาทบันทรายสีบันทีสเรกในเมืองเสียมราชเช่นเดียวกันบรรทายสีนักโบราณคดีได้พบหลักฐานที่ทำให้เชื่อว่าปราสาทพิมายสร้างขึ้นก่อนปราสาทนครวัดหลายร้อยปีศิลาจารึกในสมัยพระเจ้าอีสานวรมันที่หนึ่งพ.ศ. 1159 ถึง 1172 ได้กล่าวถึงชื่อพิมปุระถ้าหากชื่อนี้หมายถึงพิมายปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อ 1,300 ปีมาแล้วในจารึกที่ปราสาทพระขันในเขตนครวัดซึ่งปรากฏในยุคหลังราวพุทธศตวรรษที่ 18 มีการเขียนถึงชื่อวิมยปุระเทคโนโลยีการตัดหินลากหินสลักหินนั้นชาวของพิมายลพบุรีได้ฝึกปรือมานานก่อนสร้างนครวัดนครธมเช่นปราสาทหินพิมายก็สร้างก่อนนครวัดโดยตัดหินมาจากสีคิ้วแล้วลากไปอีก100 กม.เพื่อไปสร้างที่พิมายคนงานเขมรหลักฐานจากการสลักบนแผ่นหินระบุว่ากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เช่นสุริยวรมันที่2เป็นคนลพบุรีชัยวรมันที่5เป็นคนพิมายส่วนผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดคือชัยวรมันที่6เป็นคนสร้างปราสาทหินพิมายชัยวรมันที่7มาจากสุรินทร์รวมกำลังพลสู้จามที่พิมายแน่นอนทหารหลักคือเขมรด้วยหลักฐานผูกมัดมากหลายเกินจะกล่าวในที่นี้ที่สำคัญคือชัยวรมันที่7ทรงเป็นพุทธสร้างนครธมและเปลี่ยนชาวพระนครให้มาเป็นพุทธชนถึงทุกวันนี้คือมีจุดเริ่มต้นที่โคราชเส้นทางผ่านบุรีรัมย์และไปจบที่นครวัดช่วงเวลารอยต่อนั้นปราสาทนครวัดใช้เวลาสร้าง40 ปีใช้เงินและแรงงานทาสจำนวนมหาศาลในการตัดหินและขนหินใช้ช่างหลายสกุลทั้งจีนทมิฬและแน่นอนแรงงานทาสชาวเขมรงานสร้างปราสาทของตระกูลวรมันต่อเนื่องมาจนถึงการสร้างปราสาทนครธมชาวกะมิกลายเป็นเขมรและกลายเป็นเขมรประชากรเพิ่มขึ้นมหาศาลถึง 700,000 คนในรัชสมัยชัยวรมันที่ 9เขมรไม่เคยมีอาณาจักรเป็นทาสมาตลอดในทุกยุคที่กษัตริย์เป็นชาววรมันสุริยวรมันเป็นชื่อกษัตริย์เสียมกุไม่ใช่ชื่อเขมรปราสาทต่างๆในเขตพระนครใช้ชื่อแบบสยามไม่มีปราสาทใช้ชื่อแบบเขมรเลยเขมรไม่เคยมีกษัตริย์ไม่เคยปกครองอาณาจักรใดๆเลยใต้อุษาคเนย์เขมรจะมีเจ้าเมืองกบฏคนเดียวชื่อตระซอกประแอมชื่อแบบเขมรตระซอกประแอมคือทาสเขมรกบฏในเมืองพระนครก่อการกบฏทาสเขมรขึ้นสามารถขับไล่มันกษัตริย์แห่งสยามออกนอกเมืองได้สำเร็จวรมันกษัตริย์แห่งสยามได้ลี้ภัยมาทางสุพรรณบุรีเจ้าเมืองสุพรรณบุรีตอนนั้นครองเมืองอยุธยาอยู่จึงยกเมืองอยุธยาให้วรมันผู้เป็นกษัตริย์ปกครองดูแลต่อและตั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองหลวงใหม่พร้อมยกพระธิดาให้1 คนเป็นการเริ่มต้นราชวงศ์สุพรรณภูมิจากนั้นวรมันก็มีคำสั่งให้กองทัพละโวตั้งกองทัพเตรียมทัพรอทัพหลวงสมทบที่อาณาจักรเจนและโจละของพวกสยามพร้อมบุกเข้าตีเมืองพระนครจนสามารถตัดหัวผู้ก่อการตัดหัวแช่เกลือเสียบประจานแล้วปล่อยให้เมืองพระนครทิ้งร้างไปในที่สุดกวาดต้อนเฉลยเขมรไปไว้ที่เมืองกำโพดอาณาจักรกำโพดของพวกสยามปกครองดูแลต่อไปราชากัมโพชราชามีฐานะเป็นเพียงเจ้าเมือง
ราชาแปลว่าเจ้าเมืองอาณาจักรแปลว่าเมืองถ้าแปลสับสนก็จะไม่ได้ความจริงอะไรเลยให้ย้อนไปดูบันทึกจีนโบราณกล่าวว่ามีกษัตริย์ผู้หนึ่งปกครองดินแดนกว้างใหญ่ใต้ทะเลจีนใต้ปกครองราชาพันคนและเมืองพันเมืองนั้นมีฐานะเทียบเท่าฮ่องเต้แห่งทะเลจีนใต้เมืองพันเมืองพันอาณาจักรราชาเจ้าเมืองพันคนพระเจ้าสุริยวรมันคือกษัตริย์แห่งสยามจากจารึกคำว่าเนสยามกุกแปลว่านี่พวกสยามจารึกนี้เพิ่งถูกทำลายไปจารึกนี้เป็นจารึกนูนต่ำอยู่ข้างๆรูปภาพแกะสลักนูนต่ำของพระเจ้าสุริยวรมันที่สองพร้อมกองทัพละโวและกองทัพศรีวิชัยปรากฏอยู่ที่กำแพงในเมืองพระนครเนสยามกุกนี้พวกสยามคนที่เป็นกษัตริย์ในที่นั้นคือพระเจ้าสุริยวรมันที่สองพร้อมกองทัพของสยามคือละโวและศรีวิชัยเขมรเป็นทาสในเมืองพระนครก่อกบฏจนกษัตริย์สยามต้องลี้ภัยออกมาเขมรเป็นพลเมืองในประเทศกัมโพดก่อกบฏฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนกัมโพดตือของพวกสยามในอนาคตลูกหลานไทยจะนำพิสูจน์ซากอารยธรรมโบราณเหล่านั้นได้ว่าเป็นของบรรพชนคนสยามได้ทำการก่อสร้างทิ้งเอาไว้จริงๆคือความจริงเขมรไม่เคยมีกษัตริย์เขมรไม่เคยมีอาณาจักรเขมรไม่เคยอยู่ในวรรณะปกครองใดๆไม่เคยเป็นเจ้าเมืองใดๆเพราะเขมรเป็นทาสเป็นพลเมืองในประเทศในเมืองนั้นๆมาตลอดวันนี้เราจึงไม่พบประเทศเขมรไม่พบคนสัญชาติเขมรก็ถูกต้องดีอยู่แล้วครับเพราะเขมรไม่เคยมีกษัตริย์หรือปกครองดินแดนแถบนี้มาก่อนนั่นเองเพราะสถานะคือเผ่าใช้แรงงานในอาณาจักรกัมโพดอารยธรรมขอมคืออารยธรรมแห่งเสียมกุประเทศทั้งนั้นดังนั้นเขมรเป็นชื่อชาติพันธุ์หรือกลุ่มคนจึงไม่ควรเลยที่จะเอาชื่อเขมรนำมาเป็นชื่อเรียกที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านี้เลยเช่นอาณาจักรเขมรจักรวรรดิเขมรอารยธรรมเขมรอักษรเขมรศิลปะเขมรสรุปเรื่องราวของอันยิ่งใหญ่กลับไม่ใช่คนเขมรอย่างที่คิดกลับกลายเป็นเชื้อสายมาจากคนไทยโบราณทั้งสิ้นไม่ว่าหลักฐานการขุดค้นจากพม่าศิลาจารึกต่างๆการจัดเรียงเรื่องราวดูดมหาการนิยายหลายร้อยปียุครัชกาลชัยวรมันที่ 9แรงงานทาสเขมรที่มีจำนวนมากถึง 700,000 คนชาวเสียมกุและขอมรวมกันมีแค่ 300,000 คนตามบันทึกทูตจีนได้ก่อการรัฐประหารโค่นล้มราชวงศ์วรมันแล้วตั้งราชวงศ์แตงหวานของตัวเองสุดท้ายพระเจ้าอู่ทองบุกกำราบแบบแก้แค้นแทนชาวผู้นำกัมโพดตะวันออกและทูตไส้เทวดาที่ถูกกษัตริย์เขมรฆ่าตายซึ่งเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้พระเจ้ารามาธิบดีแห่งกรุงอโยธยาตัดสินใจบุกกรุงพระนครธมจากแค่สงสัยคำเดียวขอมคือเขมรหรือไม่เท่านั้นประวัติศาสตร์ยุคก่อนอยุธยาหากใช้คำว่ากัมโพดจะเหมาะสมกว่าเพราะหมายรวมเอาทุกกลุ่มชนและทุกชาติพันธุ์ที่อาศัยร่วมกันอยู่ในอาณาจักรกัมพูชเทศหรือกัมพูชาอันยิ่งใหญ่ซึ่งมีทั้งกัมโพดตะวันตกคือขอมในเขตไทยและกัมโพดตะวันออกหรือขอมในเขตโตนเลสาบที่มีคนเขมรเปบซับเซตอยู่ในนั้นด้วย